สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องหยกโมบายค่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Redmi 10 นะคะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 5G นะคะรุ่นนี้ต้องเช็คให้ดีเนาะเวลาใครจะเปลี่ยนเครื่องรุ่นนี้มีทั้ง 4G แล้วก็ 5G นะคะตัวนี้หน้าจอแตกนะคะทัชสกรีนได้ทุกอย่างเล่นได้หมดเลยแต่ว่าเป็นแผลลึกมุมนี้นะคะเดี๋ยวหยกจะผ่าจอออกมาเปลี่ยนเนาะนี่ปิดเครื่องเลยค่ะจอเราก็จะเป่าออกหน่อยเนาะเพราะว่าจอมันสัมผัสเล่นได้หมดเลยเผื่อมีกระจกมาเราจะได้ลอกมันได้เนาะวันหลังอันนี้ก็คือต้องถอดให้สมบูรณ์ก่อนนี่เราปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็มาถอดน็อตกันเลยค่ะพวก Redmi นี่ชอบสีน็อตเขาจังเลย น็อตก็เป็นสีเขียวเนาะอาการจอแตกนะคะรุ่นนี้มุมทางนี้ก็จะแกะยากนิดนึงเพราะว่าใต้เลนมันมีน็อตเนาะนี่ค่ะถ้าเราไม่เอาเลนออกเราก็จะถอดน็อตออกอีกไม่ได้นะเพราะว่าตรงใต้เลนเนี่ยก็จะมีน็อตอีกตัวหนึ่งนะคะพอน็อตออกเสร็จแล้วก็เอาถาดซิมออกนะคะอันนี้เล็บเราจะแข็งนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ถาดที่จิ้มเนาะก็จะจิกออกได้เลยแพรสแกนลายนิ้วมือก็ต้องเอาออกด้วยนะคะตัวนี้แพรก็คือจะมีแพรบนกับแพรล่างนะคะเพราะว่ารุ่นนี้ก็คือแพรตูดกับแพรจอเป็นชุดเดียวกันนะเวลาเปลี่ยนจอรุ่นนี้ก่อนที่จะติดกาวใดๆให้ลองชาร์จด้วยนะคะเพราะว่ามันมีแพรชาร์จติดมากับจอด้วยนะคะจะได้ลองได้โอ้นี่เขาใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มซิมยังหักคาอยู่เลยเพราะเมื่อกี้หยกไม่ได้จิ้มเลยถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็ถอดจอถอดแพรแบตแล้วก็ต้องยกแบตออกเนาะเพราะว่าแพรจออยู่ใต้แบตนะคะรุ่นนี้มือก็มันดึงไม่ออกเลยอันนี้แบตเตอรี่ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแพรจอนี่ค่ะแล้วก็แพรตรงตูดนะคะเพราะว่าพ่วงแพรชาร์จด้วยนี่นะคะก็ต้องยกออกด้วยโอเคเดี๋ยวยกจะเป่าออกเนาะเพราะว่าจะผ่าไว้นะคะเผื่อไว้ลองจอพวกเครื่องตกน้ำก็จอนี้ก็จะใช้เทสได้อยู่นะเพราะว่าจอมันติดอยู่แต่ต้องดูก่อนว่าผ่าออกมาได้ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่าเพราะว่ามุมนี้แตกแผลลึกอยู่นะคะนี่ตัวนี้จะเป็น Redmi 10 นะคะดูให้ดีแหละเพราะว่ารุ่นนี้มันมีทั้งเครื่อง 4G แล้วก็ 5G เพราะว่าหน้าจอไม่ได้ใส่ด้วยกันนะตัวนี้รู้สึกว่าจอใส่กับรุ่นอะไรได้บ้าง Poco เนาะ M5s ใส่ด้วยกันต้องค่อยๆเป่าออกนี่เนาะ
กำลังง่วนอยู่นะหามุม หามุมกรีดเพราะว่ามันเฉือนไปไม่ได้เลยเจอแต่ตัวกระจกที่แตกเดี๋ยวเราส่องดูก่อนว่ายังติดอยู่หรือเปล่า ถ้าจอไม่ติดแล้วจะได้ดึงเลยเนาะอันนี้ก็คือต้องค่อยๆย่องเพราะว่ากะว่าจะเอาจอไว้ลอกไงเพราะว่ามุมด้านข้างมันแตกเยอะเราก็เลยจะลอกยากนิดนึงจอที่จะไว้ลอกคือต้องลอกออกจากจอที่แตกเนี้ยให้สภาพสมบูรณ์นะภาพติดสัมผัสได้ทุกอย่างมันถึงจะไปลอกกระจกเปลี่ยนได้นะคะ ดูก่อนว่ายังอยู่หรือเปล่า เสียใจด้วยค่ะ แตกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ดึงไปเลยค่ะทีนี้ไม่ต้องปานีแล้วเพราะว่ามุมนี้มันแตกเยอะมันก็เลยลอกยากนี่นะคะเอาออกเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ตัวหน้าจอเดิมนะคะตะแกรงลำโพงหน้าค่ะต้องนำกลับออกมาใส่เหมือนเดิมนะคะจะนำกลับออกมาก็ขัดฝุ่นออกหน่อยเนาะลำโพงจะได้ดังๆหน่อยนี่นะคะของใครที่อาการที่ลำโพงหน้าไม่ดังเนี่ยอย่าเพิ่งซ่อมนะลองใช้อะไรปัดขัดฝุ่นข้างหน้านี่หน่อยเผื่อฝุ่นมันออกรูมันก็จะดังขึ้นเนาะลำโพงเพราะผู้หญิงก็เป็นกันบ่อยพวกที่ว่าแต่งหน้าเครื่องสำอางมาอุดตรงนี้ตะแกรงกั้นลำโพงหน้าค่ะใส่เข้าไปแล้วก็มาเทสจอใหม่เลยค่ะนี่ค่ะจอใหม่ก็เทสดูนะคะนี่ตัวที่ติดกันช็อตพวก IC พวกนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราก่อนที่จะติดตั้งถ้าเห็นว่ายังไม่ได้ติดก็ติดกันไว้ด้วยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจอมันจะใช้งานไม่ได้นะคะงานเข้าและจอผิดรุ่นเมื่อกี้ที่เราใส่ไปจอมันใหญ่กว่านะคะเพราะว่ารุ่นนี้มีเวอร์ชันด้วยนะคะไม่ใช่แค่ว่ามีเครื่อง 4G กับ 5G นะคะตอนนี้ก็คือมีเวอร์ชันด้วยอีกตัวหนึ่งจะเป็นแพรเอียงอีกฝั่งหนึ่งเนาะเอียงซ้ายมีแพรเอียงซ้ายเอียงขวานะรุ่นนี้ก็คือตัวอีกตัวเวอร์ชันหนึ่งอ่ะแพรเอียงซ้ายมันจะจอใหญ่กว่านะคะรุ่น Redmi 10 นะคะนี่ค่ะอันนี้เวลาเปลี่ยนก็กล้องหน้าอย่าลืมเอาพลาสติกออกนะคะเดี๋ยวกล้องจะไม่สวยนะสติกเกอร์ประกันนี่ค่ะเมื่อกี้จะเสร็จแล้วเชียวพอใส่เข้าไปจอคนละไซส์เลยนะคะรุ่นใหม่ๆออกมาก็จะงงๆมี 4G 5G ไม่ได้ใส่ด้วยกันไม่พอมีเวอร์ชั่นอีกต่างหากนะคะต้องเทสให้ดีก่อนที่จะติดตั้งแต่ละรุ่นนะคะ
นี่ค่ะภาพมาแล้วค่ะอันนี้เราจะใส่น็อตเลยเนาะติดกาวสุดท้ายเลยลำโพงกับเลนส์กล้องนี่ค่ะสีสวยเลยนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นงานออริจินอลนะคะทีนี้เราก็มาใส่น็อตเลยค่ะโอเคค่ะใส่น็อตแล้วก็ติดกาวฝาหลังเนาะติดกาวฝาหลังแล้วก็ติดกาวจอสุดท้ายเลยก่อนที่จะติดกาวหน้าจอนะคะก็เทสให้ดูให้ดีว่าขอบบอดี้บีบลงล็อกดีหมดหรือยังนะคะกาวฝาหลังค่ะแล้วก็ติดกาวหน้าจอนี่เราก็จะรัดหนังยางไว้ก่อนนะคะรอกาวแห้งก่อนค่อยเอาหนังยางออกเนาะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนจอนะคะ Redmi 10 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ